การซ่อมงานจริงๆมันเป็นแบบนั้นเลยครับนะกว่าจะได้เงินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถามว่าถ้าเป็นแล้วก็เหมือนกับขี่จักรยานถ้าเราขี่จักรยานเป็นแล้วเราสามารถที่จะปล่อยมือได้บางคนขี่จักรยานก็คือสามารถยืนบนอานจักรยานได้ยืนบนซีทได้แต่ตอนแรกเนี่ยคือการเริ่มขี่จักรยานตอนแรกเนี่ยมันจะยากเสมอแต่พอขี่เป็นแล้วได้แนวทางที่ถูกต้องสมบูรณ์แล้วท่านจะสามารถขี่จักรยานได้เองและเรียนรู้ได้เองกดติดตามกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับสัญญาหมอคอมนะครับคอมเซ็นเตอร์ร้านซ่อมคอมแบบเป็นบ้านอีกเช่นเคยนะครับก็มี FC นะครับถามมาว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิปกล่องทดสอบเรือนไม้เลยนะครับจริงๆก็ลงไว้นะครับแต่ถ้าลงเยอะมันก็จะเหมือนกับการขายของนะครับเหมือนกับว่าจะขายของหนักไปในช่องนะช่องเราเนี่ยจะมีการผสมผสานก็คือเป็นความรู้ทั่วไปนะครับเป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับเป็นหลักสูตรเรียนออนไลน์เป็นคอร์สนะครับแล้วก็เป็นลงคลิปขายของบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะก็ผสมผสานนะครับก็เลยจึงไม่ได้ลงคลิปเกี่ยวกับกล่องทดสอบเรือนไม้เนี่ยอย่างหนักหรือ100%นะครับแต่ว่าก็ทำให้เรื่อยๆนะครับถ้าใครสนใจแบบพิเศษนะครับก็สอบถามเข้ามาบอกผมเอาครับนะฮะผมเอาเนี่ยถ้าคำว่าผมเอาครับเนี่ยนะครับงานมันจะเสร็จไวขึ้นแล้วก็คิวนั้นก็จะได้คิวแรกเลยนะครับผมเนี่ยเนื่องจากว่ามีการทำงานก็คือผมจะต้องซ่อมงานหน้าร้านด้วยเนาะแล้วก็บางครั้งก็อัดคลิปบางครั้งก็ไลฟ์สดงานซ่อมนะครับบางครั้งก็ธุระส่วนตัวแล้วก็ทำกล่องเรือนไม้ทำของขายอะไรอย่างนี้แล้วก็มีการเขียนหนังสือนะครับร่างไดอะแกรมต่างๆนะครับอีกทั้งยังต้องคอยตอบแชทนะครับให้คำปรึกษานะครับกับเพื่อนๆนะครับที่มีปัญหาก็เลยจะไม่ค่อยเห็นได้ว่าลงคลิปเกี่ยวกับกล่องทดสอบเรือนไม้นะครับมากนะครับแต่จริงๆก็ขายดีขายอยู่ขายต่ออยู่เหมือนเดิมนะครับประมาณนั้นมี FC นะครับที่ซื้อไปนะเพื่อนช่างของเรานะครับได้ซื้อไปแล้วก็มีปัญหาเรื่องการใช้กล่องเรือนไม้ว่าไม่แน่ใจว่าเรือนไม้เสียหรือเป็นที่กล่องเรือนไม้ที่เขาซื้อไปนะครับบางครั้งเนี่ยก็บอกว่าเข็มน้ำมันเนี่ยบางทีก็ตีขึ้นสุดนะแต่ว่ามันลงเองนะตีขึ้นสุดแต่ลงเองนะครับอันนี้ก็คือประเด็นที่1นะครับประเด็นที่2นะครับก็คือเข็มน้ำมันนะครับเข็มน้ำมันก็คืออันแรกเนี่ยเลื่อนขึ้นสุดแต่ขึ้นมาแค่ครึ่งเดียวนะครับวิธีการที่จะจำแนกว่าเป็นที่เรือนไม้หรือเป็นที่กล่องทดสอบเนี่ยให้จำแนกแบบนี้นะครับก็อย่างแรกเลยผมต้องชี้แจงว่ากล่องเรือนไม้เนี่ยมีการทดสอบข้ามคืนหรือในตัวโมเดลที่ผมออกแบบเนี่ยผมมีการทดสอบแบบ24ชั่วโมง7วันนะครับหรือมากกว่านั้นด้วยนะครับทั้งเดินเบาเดินนิ่มเดินแรงนะครับ24ชั่วโมง7วันเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะวางจำหน่ายจริงๆมีการทดสอบละเอียดมากนะครับมีการปรับค่าทุกอย่างนะครับให้มีความนิ่งนะครับสมูทนะครับถือว่าแม่นยำนะครับ 99.99% นะครับประมาณหนึ่งทั้งตัวเลขนะครับแรงดันและกระแสเนี่ยมีความแม่นยำ99หรือ90%ขึ้นนะครับถ้าเปรียบเทียบกับการเรียนนี่ก็คือเกรด4หรือ A นะครับ A บวกนะครับมีการทดสอบไม่ใช่อุปกรณ์ว่าจะดี 100% นะครับก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับบางครั้งมันก็จะมีเออร์เลอร์บางครั้งมันก็จะมีรวนนะครับแต่ว่ามันจะไม่ได้เกิดขึ้นไวแน่นะครับไม่ได้เกิดขึ้นไวนะครับเพราะว่ามีการออกแบบดีมากนะครับคราวนี้เรื่องของเข็มน้ำมันนะมีพี่ท่านหนึ่งของเราเนี่ยว่าจะจำแนกยังไงว่ามันเป็นที่กล่องเรือนไม้เราหรือมันเป็นที่ตัวนี้นะครับตัดประเด็นเรื่องกล่องเรือนไม้ไปได้เลยนะครับเนื่องจากว่าถ้าเราเลื่อนสุดเนี่ยนะครับเราจะเห็นแสงเนี่ยไม่มีกล่องเรือนไม้ที่ผมออกแบบเนี่ยถ้าเราเลื่อนตัวเข็มน้ำมันขึ้นสุดเนี่ยนะครับโปรแกรมของกล่องเรือนไม้ก็จะขึ้นสุดนะครับตัว LED indicator เนี่ยจะไม่มีไฟอันนี้คือเลื่อนสุดนะจะไม่มีไฟจะรีเวิร์สกันนะจะรีเวิร์สนะครับจะผิดจากไฟรอบนะไฟรอบไฟเร็วนะครับอันนี้ไฟเร็วนะครับไฟเร็วเนี่ยนะครับก็จะเป็นคลื่นสัญญาณเข้ามานะครับถ้าเกิดว่าเร็วมากเนี่ยไฟก็จะติดสว่างนานนะครับถ้าเร็วน้อยไฟก็จะกระพริบวิบวับแบบนี้นะครับเราเรียกว่าบีฟนะครับเป็นบีฟนะครับส่วนไฟน้ำมันคือพินนี้นะครับถ้าเลื่อนสุดเนี่ยไฟจะหายนะอันนี้ถูกแล้วถ้าเป็นแบบนี้ให้มั่นใจได้เลยว่ากล่องเรือนไม้ทำงานปกติถ้าเลื่อนสุดคือสัญญาณน้ำมันหายไปแล้วคือสุดแล้วแต่ถ้าเข็มไม้ของเราเนี่ยไม่ขึ้นนะครับเข็มน้ำมันไม่ขึ้นเนี่ยให้เราไปตรวจซ่อมที่เรือนไม้นะครับได้เลยนะครับ
พอผมลดน้ำมันนะค่อยๆลดนะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเข็มน้ำมันมันลงนะแต่ว่าผมก่อนอื่นผมจะต้องลดความเร็วก่อนเพราะว่าตระกูลพวก Vigo Fortuner เนี่ยถ้าเราใช้ความเร็วเนี่ยเข็มมันจะล็อกนะครับเขาเรียกว่ามันไม่มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันไปเวทนะครับมันก็เลยเข็มมันจะไม่ลงนะครับประมาณนั้นมันจะต้องมีซอฟต์แวร์หรือว่าจะต้องมีสัญญาณเกี่ยวกับกรองน้ำมันเชื้อเพลิงเข้ามาด้วยนะครับมันถึงจะลงนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเราเผลอใช้ความเร็วบางครั้งเข็มน้ำมันก็จะล็อกนะครับคราวนี้เวลาผมเลื่อนน้ำมันลงนะครับใครดูนะจะค่อยๆมีแสงขึ้นมานะครับค่อยๆมีแสงแล้วเห็นไหมแสงนวลขึ้นมาแล้วถ้าเห็น LED มีการเพิ่มน้ำมัน LED ลดแบบนี้กับลดน้ำมัน LED เพิ่มแบบนี้นะครับแสดงว่ากล่องเรือนไมค์คือทำงานถูกแล้วนะครับให้ดูแค่นี้ก็พอดูแค่นี้นะครับหมดปัญหาเรื่องกล่องเรือนไมค์ล้วนไปได้เลยไม่มีหรือแทบเป็นไปไม่ได้นะครับแทบเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่ามีคนที่ซื้อไปนะเยอะแล้วก็ใช้งานได้หลายแล้วตอนนี้นะครับคือเขาก็ส่งคลิปมาให้ดูเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมจะไม่สามารถที่จะเอาคลิปของเขานะครับมาเขาเรียกว่ามาหากินหรือมาreference ได้นะครับเพราะว่าพี่เขาก็มีน้ำใจส่งข้อมูลเข้ามานะครับมันเป็นคลิปลิขสิทธิ์ของเขาคือถ้าเขาถ่ายก็เป็นลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยผมจะต้องขออนุญาตเขามาก่อนนะครับบางครั้งนะผมก็เลยไม่ได้เอาผลงานของที่พี่เขาส่งมาให้ดูเนี่ยนะครับเอามาเคลมว่ากล่องทดสอบเรือนไมค์ของผมใช้ดีใช้อะไรเนี่ยผมจะไม่เคลมนะครับจะไม่เคลมแบบนั้นก็คือผมก็จะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติไปอันนี้คือเข็มน้ำมันทำงานถูกแล้วเห็นไหม LED นิ่งเลยนะครับถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยแสงมันจะมีการวูบแบบนี้นะครับถ้าเห็นแบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเห็นสัญญาณน้ำมันมีการวูบแบบเนี้ยอันนี้เป็นที่กล่องเรือนไมค์ผมจริงนะครับส่งมาแก้ได้เลยไม่มีใครจ่ายถ้าเป็นที่กล่องเรือนไมค์จริงนะครับอันนี้คือสัญญาณน้ำมันวูบนะครับเป็นที่ของผมจริงคือตอนแรกเนี่ยถ้าเลื่อนน้ำมันขึ้นสุดนะไฟจะหายแต่ถ้าเราลดน้ำมันเนี่ยไฟจะมีถูกไหมครับลดน้ำมันไฟก็จะเข้มขึ้นถูกต้องนะครับมันเป็นแบบนั้นผมออกแบบให้เป็นแบบนั้นนะครับนี่ก็คือจุดสังเกตนะครับพอเราลดน้ำมันลงสุดเนี่ยนะครับน้ำมันก็จะลงนะครับตอนนี้ผมลดลงสุดแล้วพอลดลงสุดเนี่ย LED จะติดเข้มขึ้นมาความเข้มเขาจะเท่ากันกับเพื่อนเลยความเข้มจะเท่ากันกับพวกนี้นะครับเพราะว่าค่าตัวต้านทานเนี่ยมันเท่ากันมันก็จะติดสว่างเท่ากันนะครับเนี่ยมันจะติดประมาณนี้อันนี้คือลดสุดติดสว่างนะครับลดสุดเขาก็จะลงสุดถามว่าถ้าเราลดสุดนะเราลดสุดสัญญาณอินดิเคเตอร์เนี่ยบอกว่ามันไฟสว่างมากอันนี้คือลดสุดแล้วไม่เห็นตัวนี้ลงท่านก็จะต้องไปตรวจสอบเรือนไมค์ครับไม่ได้เกี่ยวกับตัวกล่องเรือนไมค์เลยนะครับประมาณนี้นะจะต้องเรียนรู้ในคอร์สและขยันหน่อยนะเรียนรู้ในคอร์สแล้วก็ขยันเยอะๆนะครับต้องดูคลิปนะย้ำเลยว่าต่อให้ได้กล่องเรือนไมค์ไปเนี่ยก็จะเรียนรู้ได้ประมาณหนึ่งนะครับใช้ทดสอบได้ตัวนี้เราเรียกว่าตาเทพหรือตาทิพย์แม้กระทั่งตัวเลขตรงนี้ที่เป็นกระแสกับแรงดันเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตาทิพย์ได้ถ้าใครรู้จักวิเคราะห์ดีๆเนี่ยสามารถหาตัวเสียได้หรือประเมินการทำงานได้เลยนะครับตอนนี้เข็มน้ำมันลงสุดแล้วนะเข็มน้ำมันลงสุดเนี่ยมันเกี่ยวกับเราตั้งค่าเข็มด้วยนะครับมันขึ้นอยู่กับเราคือถ้าเกิดว่าเห็นตัวเลขน้ำมันเตือนตัวเนี้ยนะก็อาจจะเติมน้ำมันได้นะครับประมาณนั้นอย่ารอให้ต่ำกว่า E นะต่ำกว่า E ระวังได้เข็มนะครับประมาณนั้นอันนี้คือเรื่องของเข็มน้ำมันนะมีปัญหาไหมว่าเป็นที่ตัวทดสอบเรือนไมค์หรือเป็นที่เกจเรือนไมค์เราประเมินได้จากตัวเลขอินดิเคเตอร์ตรงนี้ได้นะครับประเมินได้จากตัวอินดิเคเตอร์ที่ผมใส่เอาไว้อินดิเคเตอร์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวหนังสือนะครับนี่เราเรียกว่าอินดิเคเตอร์ดั้งเดิมหรือเราเรียกว่าสัญญาณโซน่าเวลาที่เราขับเรือดำน้ำเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะครับหรือมีการส่งสัญญาณสมัยก่อนเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปแสดงเป็นตัวหนังสืออันนี้เราเรียกว่ารหัสนะครับรหัสข้อมูลนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาใช้การประเมินสิ่งเหล่านี้ได้เราเรียกว่าอินดิเคเตอร์นะครับพวกนี้แต่ถ้าเป็นตัวหนังสือได้ไหมก็นำพวกนี้มาต่อกันเป็นตัวหนังสือก็จะกลายเป็นตัวหนังสือได้ก็ต้องมีสัญญาณขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายมี IC ควบคุมในการสร้างตัวเลขก็จะเป็น LED 16:2 อะไรประมาณนั้นแต่ที่ผมพยายามทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันมีเสน่ห์นะครับผมชอบแบบนี้ส่วนตอนนี้เป็นตัวเลขกระแสตัวเลขแรงดันนะครับประมาณนี้อันนี้ผมลดน้ำมันแล้วนะครับใครดูผมเพิ่มน้ำมันนะครับเราจะเห็นตัวอินดิเคเตอร์เนี่ยค่อยๆลดลงเพิ่มน้ำมันนะเนี่ยเพิ่มน้ำมันประเมินจากตัวเลขอินดิเคเตอร์ตรงนี้ได้ประเมินจากแสงอินดิเคเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ
แสงอินดิเคเตอร์เนี่ยมันเป็นตัวบอกว่าเรากำลังลดสัญญาณน้ำมันจริงถ้าแสงอินดิเคเตอร์เนี่ยมันปรับไปตามเรานะครับมันลดไปตามที่เราปรับเนี่ยลดหมดแล้วนะลดไปตามที่เราปรับนั่นหมายความว่าสัญญาณน้ำมันเนี่ยจากกล่องเรือนไม้ทำงานถูกแล้วครับนะทำงานถูกแล้วถ้าปรับสุดแล้วขึ้นมาได้แค่ครึ่งเดียวท่านจะต้องไปตรวจสอบมีคลิปหมดเลยนะครับในช่องเรามีคลิปหมดเลยในคอร์สนะครับปรับขึ้นสุดแล้วปรับขึ้นสุดขึ้นมาสุดแล้วแต่ลงเองท่านก็จะต้องไปตรวจสอบเรือนไม้ครับเขามีปัญหานะจะต้องวัดถึงขนาดสัญญาณเส้นทางสัญญาณน้ำมันเนี่ยวิ่งเข้าไปที่แจ็คแล้วก็ไปที่ตำแหน่งไหนผ่าน IC อะไรผ่านทรานซิสเตอร์อะไรวิ่งเข้า CPU ขาไหนนะครับจะต้องตามวัดหมดเลยนะครับจับพฤติกรรมแบบเรียลไทม์การซ่อมงานจริงๆมันเป็นแบบนั้นเลยครับนะกว่าจะได้เงินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ถามว่าถ้าเป็นแล้วก็เหมือนกับขี่จักรยานถ้าเราขี่จักรยานเป็นแล้วเราสามารถที่จะปล่อยมือได้บางคนขี่จักรยานก็คือสามารถยืนบนอานจักรยานได้ยืนบนซีทได้แต่ตอนแรกเนี่ยคือการเริ่มขี่จักรยานตอนแรกเนี่ยมันจะยากเสมอแต่พอขี่เป็นแล้วได้แนวทางที่ถูกต้องสมบูรณ์แล้วนะครับท่านจะสามารถขี่จักรยานได้เองและเรียนรู้ได้เองแนะนำให้เรียนรู้ในคอร์สเยอะๆเลยนะครับคลิปไว้กว่า100คลิปละเอียดมากละเอียดทุกขั้นตอนนะครับงานนี้จะเป็นลักษณะไลฟ์สดงานซ่อมให้ดูเลยบางทีก็จะมีความคิดเห็นจากทางบ้านหรือความคิดเห็นจากเพื่อนสมาชิกใส่เติมเข้ามานะในบทเรียนก็จะได้เห็นแนวทางอะไรต่างๆด้วยโอเคนะครับคลิปนี้ก็ใครสนใจกล่องทดสอบเรือนไม้นะครับที่อันนี้ไม่ใช่ระบบแคนนะถามว่าถ้าเป็นระบบแคนจะต้องเอาสัญญาณพวกนี้ไปเข้ากล่อง ECU ถ้าจะต้องไปหา ECU มาสักตัวหนึ่งนะ ECU เก่าๆเอามาฝึกซ่อมดูนะครับท่านจะได้กล่อง ECU ของอะไรของ Honda ของ All New ของ Fortuner ตัวใหม่ๆนะครับที่เป็นสัญญาณแคนท่านก็เอาสัญญาณเหล่านี้เสียบเข้ากล่อง ECU จากนั้นเนี่ย ECU ก็ไปต่อกับกล่องเรือนไม้จากนั้นก็สัญญาณก็จะขับได้เหมือนกันนะครับตัวนี้เราเรียกว่าการทดสอบโดยไม่ต้องขับรถตัวนี้จะจำลองการใช้งานรถยนต์ให้หมดเลยนะครับประมาณนั้นนะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะพอได้แนวทางนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเริ่มศึกษานะครับอยากจะฝึกซ่อมนะครับอะไรประมาณนี้นะครับส่วนตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะใครสนใจก็ต่อคิวได้เลยนะครับทำให้เรื่อยๆนะครับทำให้เรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ